ครับสวัสดีครับมาต่อกันที่ความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ต่อนะฮะครั้งที่แล้วนะฮะจบที่334นะครับในความผิดฐานลักทรัพย์นะฮะทีนี้ครับวันนี้ก็มาต่อที่335นะครับ335เป็นเรื่องลักทรัพย์เหมือนกันแต่ว่าเป็นการลักทรัพย์ที่มีเหตุฉกันนะฮะโทษมันก็จะหนักขึ้นนะครับทีนี้ลักษณะของการกระทำความผิดใน335มันก็เหมือนกันนะฮะมันก็เหมือนกันคือเป็นการต้องผ่าน334มาก่อนคือเป็นการลักทรัพย์เป็นการเอาไปซึ่งทรัพย์ของผู้อื่นหรือว่าที่ผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วยแล้วมันก็มีเหตุนะมีเหตุฉกการเหล่านี้ตามอนุมาตราใดอนุมาตรา1ในมาตรา335นะครับอนุหนึ่งเวลากลางคืนนะฮะเวลากลางคืนก็ดูตามระหว่างพระอาทิตย์ขึ้นหรือพระอาทิตย์ตกเลยนะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะเขาก็จะต้องไปนำสืบกันว่าพระอาทิตย์ขึ้นเวลาไหนตกเวลาไหนอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็ไม่ค่อยมีประเด็นอะไรมากมายนะมาดูในประเด็นใน335อันที่สองเป็นเรื่องของสถานที่ที่แบบมีลักษณะแบบเป็นที่วุ่นวายนะมีเกิดเหตุเพลิงไหม้ระเบิดอะไรพวกนี้นะฮะอันนี้ก็ไม่ค่อยมีประเด็นอะไรที่สำคัญมาดูอนุ3นะอนุ3ตัวเนี้ยคำว่าทำอันตรายสิ่งกีดกั้นนะสิ่งกีดกั้นตัวนี้ต้องเป็นสิ่งกีดกั้นที่สร้างขึ้นมาเพื่อคุ้มครองบุคคลหรือทรัพย์หรือโดยผ่านสิ่งเช่นว่านั้นเข้าไปด้วยประการใดๆอะไรล่ะที่เป็นสิ่งกีดกั้นสำหรับคุ้มครองบุคคลหรือทรัพย์อย่างเช่นตัวตัวอะไรตู้เซฟอย่างเงี้ยฮะตู้เซฟเขาทำขึ้นมาเพื่ออะไรเป็นสิ่งกีดกั้นสำหรับคุ้มครองทรัพย์นั้นนะฮะท่านก็ไปทำลายตู้เซฟอันนี้ก็จะผิดอนุสามทีนี้มันมีประเด็นที่น่าสนใจก็คือในเรื่องของตัวประตูรถนะประตูรถเนี่ยเขาไม่ถือว่าเป็นสิ่งกีดกั้นสำหรับคุ้มครองตัวรถถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าท่านลักรถไปนะลักรถไปท่านก็ผิด334นะลักทรัพย์ธรรมดาแต่ถ้าปรากฏว่าท่านไปลัก iPad ลักโทรศัพท์มือถือที่มันอยู่ในรถนะไปทุบกระจกรถแล้วก็หยิบ iPad ไปอันนี้ผิด335นะลักทรัพย์โดยมีเหตุการณ์ตามอนุ3เลยนะครับเพราะอะไรเพราะว่าประตูรถเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งกีดกั้นสำหรับตัวคุ้มครองตัวรถนะฮะแต่ว่าiPad ที่มันอยู่ในรถเนี่ยโทรศัพท์ที่มันอยู่ในรถเนี่ยตัวประตูรถถือว่าเป็นสิ่งกีดกั้นสำหรับคุ้มครองตัวทรัพย์นั้นแล้วตัวโทรศัพท์ตัว iPad นั้นแล้วนะเพราะนั้นโทษมันก็จะหนักขึ้นถูกไหมฮะเพราะนั้นคราวหลังถ้าจะรักนี่จะรัก iPad ในรถกับรักรถนี่รักอะไรก็รักรถไปเลยนะครับอันนี้ก็จะผิดลักทรัพย์ธรรมดานะครับอย่าไปขนาดนั้นนะอันนี้คือเปรียบเทียบให้ฟังนะครับว่าถ้าเกิดว่าเป็นดีกาแบบเนี้ยลักของที่อยู่ในรถอันนี้ผิด335นะแต่ว่าถ้าลักตัวรถไม่ใช่ผิด334นะครับอนุสี่เข้าทางช่องทางซึ่งไม่ได้ทำขึ้นให้เป็นทางคนเข้านะอย่างเช่นอะไรฮะไอพวกปล่องไฟพวกปล่องซันตาคลอสนะไอพวกฝ้าผนังเพดานอะไรต่างๆคือที่มันไม่ได้เป็นช่องทางให้คนเข้าฮะและท่านก็ดันไปเข้าไอพวกมุ้งลวดเหล็กดัดประตูหน้าต่างอะไรพวกนี้นะฮะที่มันไม่ได้ทำขึ้นเพื่อเป็นทางคนเข้าช่องระบายอากาศอย่างเงี้ยฮะถูกไหมเพราะทางคนเข้ามันคือประตูบ้านนะอันนี้ถ้าไปเข้าทางอื่นที่มันแปลกแหวกแนวพิสดารก็จะผิดอนุสี่นะครับอนุห้าแปลงตัวปลอมตัวมอมหน้านะไอ้พวกเอาอะไรมาทาปิดหน้าปิดตานะครับโอเคนะฮะอนุหกลวงว่าเป็นเจ้าพนักงานนะฮะอนุเจ็ดมีอาวุธหรือโดยร่วมกันความผิดด้วยกัน2คนขึ้นไปอนุ8เคหสถานนะฮะเคหสถานที่ราชการนะฮะที่เหลือก็จะไม่มีอะไรที่น่าสนใจก็คือตรงตามตัวบทเลยนะฮะที่น่าสนใจก็คือในอนุ3ที่ผมบอกนะครับว่าอะไรที่มันเป็นตัวสิ่งกีดกั้นนะฮะอะไรที่มันเป็นตัวทำขึ้นมาเพื่อคุ้มครองบุคคลหรือทรัพย์หรือว่าอะไรที่มันไม่ได้เป็นสิ่งกีดกั้นสำหรับคุ้มครองบุคคลหรือทรัพย์นะครับโอเคนะ
ต่อมาลักทรัพย์นะลักทรัพย์ในสถานที่บูชาสาธารณะในอนุ 9เนี่ยท่านก็ลองนึกถึงไอ้พวกตามโบสถ์นะโบสถ์วัดวิหารอะไรที่มันเป็นที่สถานที่บูชาสาธารณะนะสถานีรถไฟท่าอากาศยานนะครับที่จอดรถหรือเรือสาธารณะสาธารณสถานสำหรับขนถ่ายสินค้าหรือในยวดยานสาธารณะนะก็คือนึกถึงว่าลักทรัพย์ในรถโดยสารประจำทางอย่างเงี้ยเป็นต้นนะก็ถือว่าเป็นยวดยานสาธารณะนะครับโอเคนะต่อมาครับไอ้คำว่าที่จอดรถสาธารณะเนี่ยมันก็หมายถึงตัวสถานที่ที่มันใช้สำหรับจอดรถอ่ะก็คือที่จอดรถจริงๆนะฮะมาดูฎีกาปี 56เนี่ยเขาบอกพงหญ้าป่าทางเข้าสถานีขนส่งนะแม้จะอยู่ภายในบริเวณสถานีขนส่งแต่บริเวณดังกล่าวเป็นทางเข้าออกมิใช่สถานที่ที่จัดไว้ให้สาธารณะนำรถไปจอดได้จึงไม่ใช่ที่จอดรถสาธารณะนะเพราะฉะนั้นไอ้ที่จอดรถสาธารณะมันต้องเป็นที่จอดรถจริงๆไม่ใช่เป็นบริเวณของสถานที่จอดรถนะฮะคือจุดที่มันสามารถเอารถเข้าไปจอดได้จริงๆนะครับนี่ก็คือฎีกาที่น่าสนใจนะครับต่อมาใน335วรรคท้ายนะฮะจุดที่น่าสนใจในวรรคท้ายที่มันน่าจะเอาไปออกเป็นข้อสอบได้ก็คือว่าเป็นการกระทำโดยจำใจนะท่านขีดเส้นใต้คำว่าจำใจใส่หมายเลข 1ไว้นะฮะหรือยากจนเหลือทนทานขีดเส้นใต้คำว่ายากจนเหลือทนทานนะเหลือทนทานคือมันไม่มีอะไรจะสามารถทำได้แล้วฮะมันถึงต้องกระทำความผิดเนี่ยนะก็ใส่หมายเลข 2ไว้นะครับนี่คือ335วรรคท้ายเพราะฉะนั้นองค์ประกอบมันจะต้องเป็นกรณีที่เป็นการกระทำด้วยจำใจนะหรือยากจนเหลือทนทานจำใจหรือยากจนเหลือทนทานนะและทรัพย์นั้นมีราคาน้อยบวกทรัพย์มีราคาน้อยเพราะนั้นการลักทรัพย์ตัวเนี้ยมันเป็นการลักทรัพย์โดยมีเหตุการณ์ตาม335นะแต่กฎหมายบอกว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นการกระทำโดยจำใจหรือว่ายากจนเหลือทนทานนะฮะและทรัพย์นั้นมีราคาน้อยแบบนี้ผลจะเป็นอย่างไรนะข้อสอบก็จะถามได้แบบเนี้ยมันต้องเป็นเข้ากรณีที่จำใจยากจนหรือทนทานและทรัพย์มีราคาน้อยแบบนี้ศาลจะลง334ก็ได้นะก็เป็นบทให้ศาลใช้ดุลพินิจนะศาลจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะเพราะว่าตัวบทเชื่อมันก็ได้นะครับก็น่าสนใจใน335วรรคท้ายนะครับต่อมา335ทวิครับ335ทวิเนี่ยมันเป็นการลักทรัพย์ที่เป็นพระพุทธรูปหรือวัตถุในทางศาสนาลักพระพุทธรูปนะครับเป็นพระพุทธรูปหรือวัตถุในทางศาสนาเท่านั้นยังไม่พอนะต้องเป็นที่สักการะบูชาของประชาชนขีดเส้นได้คำว่าสักการะบูชาของประชาชนแล้วใส่หมายเลข 1ไอ้คำว่าประชาชนนี่คืออะไรฮะมันคือประชาชนชนกลุ่มมากคนทั่วไปอย่างถ้าท่านเป็นพระในบ้านของท่านเนี่ยประชาชนทั่วไปเข้ามาสักการะบูชาได้ไหมก็ไม่ได้ถูกไหมอันนี้มันก็จะไม่ผิด335ทวินะมันจะเป็นผิดลักทรัพย์ในเคหสถานไปจะไม่ได้ผิดลักทรัพย์ตาม335ทวินะครับหรือเก็บรักษาไว้เป็นสมบัติของชาติขีดเส้นใต้คำว่าเป็นสมบัติของชาติแล้วใส่หมายเลข 2เอาไว้นะครับสมบัติของชาติอย่างเช่นอะไรฮะในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติอย่างเงี้ยครับเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ดูแลไว้เป็นอย่างดีต้องเป็นที่สักการะบูชานะฮะแล้วก็เป็นสมบัติของชาตินะครับหรือส่วนใดส่วนหนึ่งของพระพุทธรูปหรือวัตถุดังกล่าวเพราะฉะนั้นไอ้ตัวส่วนใดส่วนหนึ่งอย่างเช่น
เสียนพระเห็นไหมท่านเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีข่าวใช่ไหมชอบไปตัดเสียนพระอย่างเงี้ยก็ถือว่าผิด335ทวีนะเพราะฉะนั้นจุดตัดมันอยู่ตรงที่ว่าเป็นที่สักการะบูชาของประชาชนหรือเก็บไว้เป็นสมบัติของชาติก็คือตามโบสถ์ตามวิหารที่คนทั่วไปเขามากราบไหว้บูชาได้ ถ้าเป็นพระที่อยู่ในบ้านท่านนะฮะประชาชนทั่วไปไม่มาสักการะบูชาได้ หรือพระตามร้านขายพระพุทธรูปอย่างเงี้ยฮะอันนี้ประชาชนทั่วไปก็ไม่ได้สักการะบูชาอยู่แล้วถูกไหมเพราะมันเป็นร้านขายพระพุทธรูปแบบนี้ก็ไม่ได้ผิด335ทวินะครับต่อมาครับวรรคสองคือเป็นการกระทำในวัดเป็นเรื่องของสถานที่ที่ไปทำถ้าเป็นวัดสำนักสงฆ์นะฮะสถานที่อันเป็นที่เคารพโบราณสถานสถานที่ราชการพิพิธภัณฑ์ทัศนแห่งชาติถ้าเป็นสถานที่เหล่านี้ที่ท่านไปลักมาท่านก็จะผิดตามวรรคสองเข้าไปด้วยนี่คือ335ทวินะครับต่อมา336ครับ336เป็นเรื่องของวิ่งราวทรัพย์นะวิ่งราวทรัพย์ครับเพราะนั้น336เบสมันมาจากลักทรัพย์334นั่นแหละครับเบสมาจากลักทรัพย์ตาม334แล้วมันเป็นการลักทรัพย์โดยฉกฉวยเอาซึ่งหน้าและไอ้ฉกฉวยเอาซึ่งหน้านี่เป็นยังไงจำไว้นะครับว่าไอ้คำว่าฉกฉวยเอาซึ่งหน้าตัวเนี้ยเขียนไว้ข้างตัวบทเลยครับว่าเจ้าของทรัพย์ต้องสามารถป้องกันหรือเอาทรัพย์กลับคืนมาได้ทันทีทันใดด้วยจึงจะเรียกว่าฉกฉวยเอาซึ่งหน้าอย่างเช่นท่านเดินอยู่เนี่ยมีโจรมากระชากกระเป๋าไปนะนี่ลักทรัพย์โดยฉกฉวยเอาซึ่งหน้านะมากระตุกสร้อยคอเอาสร้อยคอทองคำของท่านไปนะครับอย่างเนี้ยเป็นผิดวิ่งราวแน่นอนละท่านเอาโทรศัพท์วางอยู่นะหน้าท่านเลยนะหน้าท่านเลยโจรมาหยิบไปต่อหน้าต่อตานะแบบนี้ท่านมีสิทธิ์ที่จะติดตามเอาคืนได้ทันทีทันใดนะฮะเข้าเอาไปแบบนี้ก็เป็นการฉกฉวยซึ่งหน้าผิดฐานวิ่งราวทรัพย์แต่ถ้ามันเป็นการเอาไปลับหลังนะฮะเป็นการเอาไปลับหลังอย่างเงี้ยผิดลักทรัพย์นะท่านไปเข้าห้องน้ำแล้วเอาโทรศัพท์วางไว้โจรเอาไปอันนี้ไม่ได้ฉกฉวยเอาซึ่งหน้าทีนี้ประเด็นที่สำคัญซึ่งหน้าไอ้คำว่าซึ่งหน้าตัวเนี้ยซึ่งหน้าใครซึ่งหน้าตัวเจ้าของกรรมสิทธิ์ใช่ไหมไม่ใช่นะฮะเป็นการซึ่งหน้าของผู้ครอบครองทรัพย์ในขณะนั้นที่จะมีสิทธิ์ติดตามเอาทรัพย์นั้นคืนอย่างเช่นสมมุติว่าท่านเป็นเจ้าของร้านของชำเจ้าของร้านโชห่วยนะฮะท่านก็มีลูกจ้างนะฮะลูกจ้างก็ช่วยท่านขายของปรากฏว่าท่านก็เดินข้ามไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ฝั่งตรงข้ามก็มีไอเอเนี่ยเป็นโจรนะโจรเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยซื้อน้ำเปล่าขวดนึงนะซื้อน้ำเปล่าขวดนึงลูกจ้างท่านก็เดินไปหยิบน้ำเปล่าในร้านและในระหว่างนั้นไอ้โจรก็แอบหยิบลอตเตอรี่บนแผงหน้าร้านของท่านไปท่านเห็นต่อหน้าต่อตาเลยนะฮะอันนี้ผิดลักทรัพย์หรือว่าผิดวิ่งราวทรัพย์ท่านเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในลอตเตอรี่เพราะท่านเป็นเจ้าของร้านที่เอามาขายผิดอะไรผิดลักทรัพย์นะเพราะมันซึ่งหน้าใครมันไม่ได้ซึ่งหน้าตัวผู้ครอบครองทรัพย์ในขณะนั้นก็คือตัวลูกจ้างของท่านที่มีหน้าที่ที่จะขายนะฮะแบบนี้ผิดลักทรัพย์นะฮะไม่ได้ซึ่งหน้านะฮะมันต้องเป็นการที่แบบว่าสามารถที่จะแบบว่าติดตามเอากลับคืนได้ทันใดทันทีณขณะนั้นณเวลานั้นนะถึงจะผิดวิ่งราวทรัพย์โอเคนะฮะก็เน้นตรงคำว่าฉกฉวยเอาซึ่งหน้าตาม336นะฮะตาม336ส่วน336ทวิเนี่ยจะไม่ง่ายครับ336ทวิเป็นเรื่องของทหารจำง่ายๆฮะทหารรถปืนระเบิดเป็นยังไงครับทหารรถปืนระเบิด
ก็คือว่าจำอย่างนี้นะถ้าเป็นการกระทำความผิดในเรื่องของลักทรัพย์หรือวิ่งราวทรัพย์เนี่ย334 335 335ทวิ336โดยแต่งเครื่องแบบทหารหรือตำรวจนะทหารนี่คือแต่งเป็นทหารหรือตำรวจอาวุธปืนหรือวัตถุระเบิดนะโดยใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การกระทำความผิดหรือการพาทรัพย์นั้นไปหรือเพื่อให้พ้นจากการจับกลุ่มต้องระวังโทษหนักกว่าก็คือทหารรถปืนระเบิดนะรถก็คือยานพาหนะนะปืนก็คือปืนระเบิดก็คือระเบิดทหารคือลักษณะของการแต่งกายคล้ายทหารหรือตำรวจแบบนี้ต้องระวังโทษหนักกว่านะข้อสอบจะถามว่าแบบนี้รับโทษยังไงให้จำว่าบวกโทษหนักกว่าที่บัญญัติไว้ในมาตรานั้นๆเท่าไหร่กึ่งหนึ่งนะกึ่งหนึ่งบวกเพิ่มเข้าไปอีกถ้ามีทหารรถปืนระเบิดนะเวลาจำเจอข้อสอบก็ท่องได้ว่าทหารรถปืนระเบิดทหารรถปืนระเบิดนะครับที่จุดสนใจใน336ทวิเนี่ยก็คืออยู่ตรงรถหรือตัวยานพาหนะเนี่ยมันจะต้องเป็นการต้องใช้อย่างพาหนะต้องเป็นการใช้อย่างที่เป็นลักษณะของพาหนะนะครับถ้าแค่เพื่อความสะดวกในการที่จะไปลักทรัพย์เนี่ยอันเนี้ยไม่ต้องรับโทษหนักขึ้นตาม336ทวินะเอารถสมมุติว่าในหมู่บ้านของท่านเนี่ยมีบ้าน10หลังท่านเป็นลักบ้านหมดเลยท่านไปลักทรัพย์หมดเลยนะ10หลังโดยการขับรถจากหลังที่1ไปหลังที่2หลังที่3จนถึงหลังที่10แบบนี้ฮะมันเป็นเขาเรียกว่าแค่ความสะดวกในการเคลื่อนที่ที่จะไปลักทรัพย์ยังบ้านนั้นๆนะยังไม่ถือว่าเป็นการเอารถเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอะเอารถเนี่ยมาใช้นะมาใช้เพื่อเป็นความสะดวกในลักษณะของการกระทำผิดฐานลักทรัพย์นะฮะแต่ถ้าท่านขี่มอเตอร์ไซค์แล้วแบบว่าวิ่งไปกระตุกนะฮะวิ่งไปกระตุกสร้อยของชาวบ้านที่เขาเดินอยู่เนี่ยซึ่งเป็นความผิดฐานวิ่งราวทรัพย์ใช่ไหมลักทรัพย์โดยโฉบฉวยซึ่งหน้าอันนี้ใช่นะใช้ทรัพย์ที่แบบว่าเอาไปใช้ในการกระทำความผิดจริงๆอ่ะไม่ใช่แค่ความสะดวกในการที่จะเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งนะครับแต่ถ้าลักเสร็จแล้วนะลักเสร็จแล้วมาขึ้นรถแล้วขับรถหลบหนีไปอันนี้ใช่นะเพราะนั้นต้องแยกดีว่ามันเป็นการใช้อย่างพาหนะที่เอามามุ่งประสงค์ในการกระทำความผิดด้วยหรือเปล่าหรืออย่างดีกานะดีกาที่ว่าเอามอเตอร์ไซค์เนี่ยไปล้มขวางตัวเจ้าของทรัพย์นะไปขวางทางเอามอเตอร์ไซค์ไปจอดล้มเพื่อไม่ให้เขาเคลื่อนที่ได้แล้วท่านก็ไปวิ่งราวทรัพย์เขานะหรือว่าไปลักทรัพย์เขาอย่างเงี้ยนะแบบนี้มันไม่ได้เป็นการใช้ยานพาหนะในลักษณะของยานพาหนะยานพาหนะก็ต้องใช้ในการเคลื่อนที่ถูกไหมแต่นี่เอาไปนะเอาไปจอดขวางเขาแบบเนี้ยก็จะไม่ต้องรับโทษหนักขึ้นตาม336ทวินะครับเขียนนะฮะต่อมาครับมาดู337นะฮะ337เป็นเรื่องความผิดฐานกันโชคนะครับ337ครับเปิดตัวบทไปที่มาตรา337กันโชคไม่ได้มีฐานมาจากลักทรัพย์นะฮะเหมือนกับตัววิ่งลักทรัพย์นะครับไม่เหมือนกันนะฮะเพราะการโชคมันเป็นความผิดในตัวของมันเองมันจะไม่ต้องผ่านการลักทรัพย์เข้ามาก่อนนะฮะการโชคคืออะไรผู้ใดข่มขืนใจเห็นไหมเจอคำว่าข่มขืนใจแล้วเหมือน309เลยนะฮะข่มขืนใจให้ยอมให้คิดได้คำว่ายอมให้หรือยอมจะให้คือยอมให้ตอนนั้นเลยหรือยอมจะให้ก็คือยังไม่ได้ให้ฮะเพราะนั้นกันโชคเนี่ยมันต่างจาก309ตรงที่ว่า
ไอ้ตัว309เนี่ยคือความผิดสำเร็จมันต้องกลัวแล้วก็ยอมทำตามใช่ไหมที่ผมเคยอธิบายท่านฟังไปแต่กันโชคเนี่ยแค่ขู่นะขู่คือโดยการข่มขืนใจนะข่มขืนใจยังไม่ทันให้ก็ผิดแล้วนะยังไม่ทันให้ก็ผิดแล้วนะคือแค่ยอมจะให้เนี่ยแต่ยังไม่ทันให้เนี่ยท่านไปขู่เขากลัวขึ้นมาแล้วยอมจะให้แล้วนะแต่ว่าวันนี้ยังไม่มีตังค์ขอเป็นพรุ่งนี้ได้ไหมแบบนี้ผิดสำเร็จแล้วนะฮะเขียนนะครับมันจะต่างจากข่มขืนใจข่มขืนใจต้องกลัวแล้วก็ทำตามด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งในการโชคคืออะไรฮะให้ประโยชน์ในลักษณะที่เป็นทรัพย์สินครับคำว่าประโยชน์ในลักษณะที่เป็นทรัพย์สินเนี่ยมันมีความหมายกว้างกว่าตัวทรัพย์สินนะฮะเพราะทรัพย์สินมันต้องเป็นสิ่งของที่เราสามารถจับต้องได้ถูกไหมเงินทองอะไรพวกนี้นะฮะแต่ประโยชน์เนี่ยมันคืออะไรก็ได้อย่างเช่นบริการที่ท่านได้รับค่าแท็กซี่อย่างเงี้ยฮะค่าเช่านะฮะถือเป็นประโยชน์ในลักษณะที่เป็นทรัพย์สินนะฮะเป็นประโยชน์อย่างอื่นก็ได้ มันไม่ได้มีที่มาจากการลักทรัพย์เพราะว่าอะไร มันไม่มีความจำเป็น มันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมีการเอาตัวทรัพย์ไปฮะมันเป็นประโยชน์อย่างอื่นก็ได้ มันจึงไม่ได้มีเบสที่มาจากความผิดฐานลักทรัพย์ตาม334นะฮะนี่คือการโชคทรัพย์แล้วไอ้คำว่าการโชคเนี่ยลักษณะของการขู่กันโชคมันเป็นยังไงใช้กำลังประทุษร้ายหรือขู่เข็นนะหรือโดยขู่เข็นว่าจะทำอันตรายต่อชีวิตร่างกายเสรีภาพชื่อเสียงทรัพย์สินของผู้ถูกขู่เข็นหรือของผู้ถูกขู่เข็นหรือของบุคคลที่3ก็คือว่าอาจจะเป็นการขู่กันโชคว่าคุณจะไปทำอันตรายคนอื่นลูกเมียเขาอย่างเงี้ยนะฮะก็ผิด337แล้วโอเคนะครับต่อมาวรรคสองครับวรรคสองเป็นบทที่ทำให้รับโทษหนักขึ้นนะเป็นการขู่นะขู่ยังไงขู่ว่าจะฆ่านะขู่ว่าจะฆ่าขู่ว่าจะทำร้ายร่างกายให้ได้รับอันตรายสาหัสหรือขู่ว่าจะทำให้เกิดเพลิงไหม้เพราะฉะนั้นวรรคสองเนี่ยฆ่าสาหัสเพลิงไหม้นะท่านก็จะต้องรับโทษหนักขึ้นเป็นลักษณะเหตุที่ทำให้รับโทษหนักขึ้นที่เป็นเหตุที่เป็นเหตุฉกันนะเพราะฉะนั้นจะต้องมีการรู้ข้อเท็จจริงนะครับหรืออีกกรณีนึงคืออะไรมีอาวุธติดตัวมาขู่เข็นนะฮะมีอาวุธติดตัวนี่คือ337วรรคสองนะในความผิดฐานกันโชคนะครับต่อมาครับมาดู338ครับ338ก็ไม่ได้มีเบสมาจากลักทรัพย์เหมือนกันนะเพราะมันไม่ได้เป็นการเอาไปซึ่งตัวทรัพย์สินของผู้อื่นนะ338เราเรียกว่ามาตราว่ารีดเอาทรัพย์ครับเป็นความผิดฐานรีดเอาทรัพย์พวกแบ็กเมย์ฮะแบ็กเมย์นะผิดรีดเอาทรัพย์รีดเอาทรัพย์เป็นไงฮะผู้ใดข่มขืนใจผู้อื่นให้ยอมให้หรือยอมจะให้ตนหรือผู้อื่นได้ประโยชน์ในลักษณะที่เป็นทรัพย์สินเห็นไหม337กับ338เขียนเหมือนกันครับเป็นการได้ประโยชน์ในลักษณะที่เป็นทรัพย์สินเพราะนั้นมันไม่จำเป็นจะต้องมีการเอาทรัพย์ของตัวผู้อื่นไปนะโดยขู่เขียนว่าจะเปิดเผยความลับขีดเส้นใต้คำว่าขู่เขียนว่าจะเปิดเผยความลับและการเปิดเผยนั้นจะทำให้ผู้ถูกขู่เข็นหรือบุคคลที่3เสียหายขีดเส้นใต้คำว่าเสียหายครับจนผู้ถูกข่มขืนใจยอมเช่นนั้นรีดเอาทรัพย์ก็เหมือนกันโชคเลยนะฮะในความผิดฐานรีดเอาทรัพย์เนี่ยเขายอมนะเขายอมเช่นว่านั้นท่านก็เป็นความผิดแล้วนะความผิดสำเร็จแล้วนะครับเพราะนั้นสิ่งสำคัญมันจุดหลักอยู่ที่ว่าในเรื่องของการเปิดเผยความลับและการเปิดเผยนั้นเขาต้องเสียหายนะเป็นความลับอะไรก็ได้นะที่ท่านกุมความลับอยู่นะที่เขาเรียกว่าแบ็กเมย์นะเพราะฉะนั้น338
338338ผมเขียนเลขผิดนะ338นะครับ338 337เหมือนกันเลยเป็นการได้ประโยชน์นะเป็นการได้ประโยชน์ในลักษณะที่เป็นทรัพย์สินนะครับมันไม่ได้เป็นการเอาทรัพย์ของผู้อื่นไปมันเลยไม่ได้มีฐานมาจากความผิดฐานลักทรัพย์นะครับนี่คือความผิดฐานรีดเอาทรัพย์ต่อมาครับ339เป็นความผิดฐานชิงทรัพย์ชิงทรัพย์ก็เหมือนกันนะฮะเหมือนกันคือหมายถึงว่าเหมือนกับวิ่งราวทรัพย์นะฮะไม่ใช่เหมือนกับ337 338นะชิงทรัพย์เนี่ยมันจะต้องมีเบสหรือว่ามีฐานมาจากความผิดฐานลักทรัพย์ก่อนนะครับมาดูองค์ประกอบความผิดฐานชิงทรัพย์ครับเปิดไปที่มาตรา339 339บอกว่าไหนฮะผู้ใดลักทรัพย์เห็นไหมจุดเริ่มต้นมันมาจากลักทรัพย์เพราะนั้นมันต้องผ่าน334มาก่อนที่จะมา339ต้องผ่าน334มาก่อนเพราะตัวบทใช้ด้วยคำว่าผู้ใดลักทรัพย์เพราะลักทรัพย์ตัวนี้มันต้องเป็นการลักอะไรฮะใช้กำลังประทุษร้ายใช้กำลังประทุษร้ายก็ตาม1 อนุ 6ฮะหรือขู่เข็นว่าทันใดนั้นจะใช้กำลังประทุษร้ายคือมันต้องเป็นในทันทีทันใดเอามีดมาจี้เอาปืนมาจี้ขู่เข็นว่าถ้าคุณไม่ยอมทำคุณไม่ยอมทำในสิ่งต่อไปเนี่ยผมจะทำร้ายคุณนะอันนี้คือขู่เข็นว่าจะใช้ในทันใดนั้นนะเพราะนั้นจุดเริ่มต้นมาจากเป็นการลักทรัพย์ต้องมีการเคลื่อนที่หมดทุกจุดแล้วโดยทุจริตบวกการใช้กำลังอันประทุษร้ายตามมาตรา1 อนุ 6แล้วมีเจตนาพิเศษ5อย่างนี้ครับให้ความสะดวกแก่การลักทรัพย์หรือการพาทรัพย์นั้นไปให้ยื่นให้ซึ่งทรัพย์นั้นยึดถือเอาทรัพย์นั้นไว้ปกปิดการกระทำความผิดนั้นหรือให้พ้นจากการจับกุมเพราะฉะนั้นท่านจำง่ายๆว่าสะดวกอนุ 1ขีดเส้นใต้คำว่าสะดวกครับอนุ 2ขีดเส้นใต้คำว่ายื่นอนุ 3ขีดเส้นใต้คำว่ายึดอนุ 4ขีดเส้นใต้คำว่าปกปิดและอนุ 5ขีดเส้นใต้คำว่าให้พ้นเพราะฉะนั้นองค์ประกอบความผิดที่เป็นเจตนาพิเศษในความผิดฐานชิงทรัพย์เป็นการลักทรัพย์โดยใช้กำลังประทุษร้ายหรือขู่เขียนว่าในทันใดนั้นจะใช้กำลังประทุษร้ายเพื่อ5ประการนี้คืออะไรสะดวกเวลาจำนะจำง่ายๆยื่นยึดปกปิดแล้วก็ให้พ้นนะครับสะดวกยื่นยึดปกปิดให้พ้นนะ5อย่างก็จะมีความผิดฐานชิงทรัพย์โอเคนะฮะนี่คือ339นะครับต่อมาครับ339ทวินะฮะ339ทวิมันก็เหมือนกับ335ทวินะจำไว้ว่ามาตราอะไรที่มันเป็นพวกทวิอะไรเนี่ยมันเป็นเรื่องของพระครับพระพุทธรูปนะฮะ339ทวิก็เหมือนกับ335ทวิคือเป็นการกระทำต่อทรัพย์ตาม335ทวิก็คือเป็นการชิงทรัพย์พระพุทธรูปหรือวัตถุทางศาสนาโอเคนะนี่คือ339ทวิครับต่อมา340ครับ340เป็นความผิดฐานปล้นทรัพย์นะ340ก็มีเบสมาจากลักทรัพย์นะมีเบสมาจากลักทรัพย์ยังไงลองดูในตัวบทนะครับเขาบอกว่าผู้ใดชิงทรัพย์เพราะนั้นแค่ลักทรัพย์ไม่พอนะมันต้องเลยมาถึงการชิงทรัพย์ก่อนเพราะนั้นลักทรัพย์นี่คือเบสของมันถ้าเป็นลักทรัพย์แล้วฉกฉวยเอาซึ่งหน้าผิดวิ่งเหล่าทรัพย์แต่ถ้าเป็นลักทรัพย์โดยใช้กำลังประทุษร้ายเพื่อเจตนาพิเศษ5อย่างผิดชิงทรัพย์ตาม339แต่ถ้าเป็นชิงทรัพย์เพราะฉะนั้นปล้นทรัพย์ต้องผ่านชิงทรัพย์มาก่อนซึ่งชิงทรัพย์ก็ต้องผ่านลักทรัพย์มาก่อนเห็นไหมมันจะเป็นการอัปเกรดแต่ละระดับกัน
ชิงทรัพย์นะโดยร่วมกันกระทำความผิดตั้งแต่3คนขึ้นไปนะเพราะนั้นถ้าเกิดชิงทรัพย์แล้ว3คนขึ้นไปมันก็จะผิดฐานปล้นทรัพย์นั่นเองนะฮะโอเคนะฮะเพราะนั้นมันเป็นเบสที่มาจากชิงทรัพย์ก็เป็นเบสที่มาจากลักทรัพย์นะเพราะนั้นลักทรัพย์จะเป็นตัวที่เป็นฐานที่จะมาต่อถึงวิ่งราวทรัพย์ชิงทรัพย์แล้วก็ปล้นทรัพย์นั่นเองนะครับต่อมา340วรรค2นี่สำคัญกาดอกจันไว้ในวรรค2เลยนะครับแล้วเขียนว่า340วรรค2นั้นเป็นเหตุลักษณะคดีเหตุลักษณะคดีคืออะไรคือโดนหมดทุกคนนะเขาบอกว่าผู้ร่างการปล้นทรัพย์นั้นผู้กระทำแม้แต่คนหนึ่งคนใดขีดแสดงคำว่าแม้แต่คนหนึ่งคนใดมีอาวุธติดตัวไปด้วยนะมีอาวุธติดตัวไปด้วยในวรรค2เนี่ยเป็นเหตุลักษณะคดีคือสมมุติไปกัน3คนน่ะถ้าเกิดว่ามันจะต้องรับโทษหนักขึ้นในมาตราอื่นนะที่มันบอกว่าลักทรัพย์โดยมีอาวุธนะหรือว่าโดยร่วมกันทำความผิด2คนอะไรพวกนี้นะในมาตราอื่นๆที่มันพูดถึงเรื่องการมีอาวุธการมียานพาหนะการแต่งตัวเป็นทหารตำรวจอะไรพวกนี้นะไอ้ตัวนั้นน่ะมันเป็นเหตุส่วนตัวที่คุณจะต้องรู้ข้อเท็จจริงเป็นเหตุชะกันเหมือนกันแต่ต่างกันตรงที่ว่าใน340วรรค2เนี่ยมันไม่ใช่เหตุส่วนตัวนะมันเป็นเหตุชะกันที่เป็นเหตุลักษณะคดีพอเป็นเหตุลักษณะคดีแบบนี้ไม่จำเป็นต้องรู้ข้อเท็จจริงอันเป็นองค์ประกอบของความผิดตาม59วรรค3นะฮะเพราะตัวบทบอกว่าแม้แต่คนหนึ่งคนใดมีอาวุธอีก2คนที่ไปด้วยอาจจะไม่รู้แต่ก็ต้องรับโทษเพราะว่ามันเป็นเหตุลักษณะคดีถูกไหมฮะคุณ3คนคุณไปด้วยกันเนี่ยคุณไปปล้นทรัพย์คุณโดนเหมือนกันหมดเลยนะฮะคุณก็รับโทษหนักขึ้นตาม340วรรค2อันนี้จำไว้นิดหนึ่งเน้นนิดหนึ่งครับว่า340วรรค2เป็นเหตุลักษณะคดีโอเคนะฮะก็จบนะฮะส่วน340ทวิมันก็คือเหมือน335ทวินั่นแหละครับแต่ว่าเป็นการปล้นนะฮะอะไรที่เป็นทวิผมบอกแล้วว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับพระพุทธรูปเพราะฉะนั้นองค์ประกอบเหมือน335ทวิเลยนะครับแต่ว่าเป็นการปล้นนะฮะเป็นเบสที่มาจากความผิดฐานปล้นทรัพย์แล้วมันก็ไปต่อยอดว่าไปปล้นวัตถุที่เป็นวัตถุทางศาสนานะแล้วก็เพิ่มเข้ามาในเรื่องของแม้แต่คนหนึ่งคนใดมีอาวุธติดตัวไปด้วยแบบนี้ก็เป็นเหตุลักษณะคดีเหมือน340วรรค2เลยในมาตรา340ทวิโอเคนะฮะบทหนักใน340ตีก็เหมือนกันครับทหารลดปืนระเบิดใช้หลักคิดเดียวกันกับในเรื่อง336ทวินะฮะก็จบในช่วงแรกนะครับในความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ในช่วงแรกที่มันเกี่ยวกับมาตราที่สำคัญตั้งแต่ลักทรัพย์ที่มันจะมาต่อยอดในวิ่งราวทรัพย์ชิงทรัพย์แล้วก็ปล้นทรัพย์แล้วก็ความผิดฐานกลั่นโชคกับรีดเอาทรัพย์นะฮะเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาขึ้นความผิดฐานช่อโกงกันนะฮะวันนี้ก็ขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับแล้วครั้งหน้าเจอกันครับ